เรื่องหมาป่ากับลูกแพะ The Wolf and the Goat. Once upon a time, a kid was perched up on the top of a house and looking down saw a wolf passing under him. กาลครั้งหนึ่งมีลูกแพะตัวหนึ่งขึ้นไปอยู่บนหลังคาบ้านมันมองลงมาเห็นหมาป่าตัวหนึ่งกำลังเดินผ่านมาตรงด้านล่าง Immediately he began to revile and attack his enemy, murderer and thief. He cried, "Murderer and thief! How dare you make an appearance where your vile deeds are known?" ทันใดนั้นเขาก็เริ่มด่าประจานและเล่นงานศัตรูของเขาไอ้ฆาตกรไอ้หัวขโมยลูกแพะตะโกนแกกล้าดีอย่างไรถึงได้มาปรากฏตัวในที่ซึ่งการกระทำมันชั่วร้ายของเจ้าเป็นที่รู้จักกันทั่วไป Curse away my young friend said the wolf ด่าไปเลยเจ้าเพื่อนตัวน้อยของข้าหมาป่าเก่า Moral of the story นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ามันเป็นเรื่องง่ายที่จะกล้าหาญจากระยะที่ปลอดภัย It is easy to be brave from a safe distance ถ้าไม่ได้อยู่ในสนามรบใครก็เก่งได้ทั้งนั้น Vocabularies คำศัพท์ perch เกาะเหมือนนกที่เกาะบนกิ่งไม้ vile นิสัยการกระทำมันเร็วซามต่ำช้า thief หัวขโมย revile ด่าประจานพูดเสียดสีใช้ถ้อยคำหยาบคาย attack โจมตีทำร้ายเล่นงาน enemy ศัตรูฆ่าศึก curse สาปแช่งสบถ brave กล้าหาญอดทน safe ปลอดภัยไว้วางใจ distance ระยะทางห่างไกล